สวัสดีครับผมมาจากตังคอร์เนอร์ครับจำได้ไหมครับครั้งที่แล้วที่ผมสอนโฟนิกส์ครับก็คือโฟนิกส์คืออะไรนะครับแล้วมีประโยชน์อย่างไรครับแล้วทำไมเราต้องรู้เรื่องโฟนิกส์นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูสเต็ปแรกเลยนะครับคือเดี๋ยวช่วยผมกดนะครับอย่าลืมกดsubscribe กับไลค์ให้ผมด้วยนะครับก็ที่เราต้องรู้ก็คือ alphabet vowels กับ consonants ครับ alphabet นะครับก็คือตัวอักษรนะครับที่เป็นตัว A ถึง Z นะครับแล้ว vowels ครับคือตัวสระนะครับที่ผมขีดเส้นนะครับคือ A E I O U นะครับแล้วก็ consonants ก็คือตัวพยัญชนะที่ไม่ใช่ A E I O U นะครับเป็นตัวที่ผมไม่ได้ขีดเส้นใต้ไว้ครับก็ถ้าสเต็ปแรกของการเรียนโฟนิกส์เลยนะครับคือต้องออกเสียง A ถึง Z ให้ถูกต้องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะออกเสียงให้ฟังครับ A sounds like at arrow ask answer B sounds like body boy build C sounds like cute cake cup D sounds like the dinosaur dance doll E sounds like N exit X F sounds like food frog fruit G sounds like goat ghost golden H sounds like happy high whole I sounds like ink ill important J sounds like jelly joker jump K sounds like kangaroo kind kid L sounds like long lollipop lope M sounds like money monkey melt N sounds like number new name O sounds like ostrich on October P sounds like paint pie pink Q sounds like quail queen question R sounds like robot ring rose S sounds like song sing soap T sounds like tail tall taste U sounds like us umbrella under V sounds like violin vase vampire W sounds like wheel white wave X sounds like X-ray xylophone Xmas Y sounds like yellow yo-yo yogurt Z sounds like zombie zigzag zoo A B K D E G H I J K O M N O P S T A V W X Y Z A B K D E G H I J K O M N O P Q R S T A V W X Y Z ครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆน้องๆไปฝึกออกเสียงตัว A ถึง Z
ให้ผมด้วยนะครับ เท่าที่ทำได้เลยนะครับ จะได้คลิปต่อไปครับจะง่ายขึ้นสำหรับน้องๆพี่ๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามหรือ subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ